Hey guys, welcome back to the channel. Okay, so สวัสดีครับเลครับผม Hi guys I'm Lay ทะเล so guys, we're here today to record the final part of Ram King retrospective. So we're going to be watching from where we left off last time all the way until the end. Okay, let's go. So Ram's dad is cheating on his mom. So Ram ran away from home with the dogs. with 3 dogs With 3 dogs, but we didn't include it. But that's what happened, just to fill you guys in. โอ้ยไว้ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งเอาของมาอุ้ยมันดีไปกูบอกให้เช็ดคนไม่ใช่เช็ดหมา เช็ดหมา เดี๋ยวมึงเช็ดหมาไปแล้วเปลี่ยนผืนใหม่ดิ รู้สึกว่าตอนนี้หน้าเด็กมากทรงผม แล้ว ด้ ไป วย อาบน้ำแล้วก็ไปนอน ทรง เนี่ย ผ แห ม ละ ด้วย ฝนมันตกอ่ะ ไม่เป็นไรเจ้าหมามันเปลี่ยนอีกรอบเหรอ นอนนี่เชื่อกู จะดีเหรอพี่ น่าเศร้า หมาก็เศร้า โอ้ซินดราม่า ใส่เสื้อดีๆหน่อยครับ มึงมัดหมามึงยังวะ คนละลุกไก่นี่เลยนะไอ้ล่าสุดพี่ เดี๋ยวนี้มึงน้องไหนนะ พี่เจใช่เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ไม่ใช่เหมือนเลยแตกต่างเลยโทษภาษาไทยไม่ได้ละเหมือนแบบคนละคนเลย ไม่ถามกูว่าพอจะเดาได้ปะวะ แต่ว่าจริงๆหลังจากที่เราถ่ายอันนี้น่าจะผ่านเวลาไป3 มึ ปี งเจอเรื่องกระทบจิตใจที่บ้านมา 3 ปี ใช่พี่ จะหนีไปหอก็กลัวที่บ้านตามเจอ พี่คิงก็รู้ดี จะบอ นะ กเพื่อนกูไม่ได้ นั่นไง ไอ้จบที่มันเดินข้าม เขาได้รับพลังจากน้องชาย รู้ดีเหมือนอ่านบทมา ไม่ตอบกูเดาถูกใช่ปะล่ะ จะเข้าไปนอนแล้วปิดไฟด้วยอะไรกัน บรื้อ สีนี้ไม่ได้มาดูนานมากตั้งแต่เราถ่ายรีแอคครั้งแรกเลยที่ออฟฟิศ อ๋อไม่ดูอีกเลย ไม่ได้ดูอีกเลย แล้วเวลาคนแท็กแบบใน Tweet หรือว่าใน Instagram ไม่ได้ดูเลย อ่า เมินเลยไม่ชอบโชคดีที่สามารถปั้นอารมณ์ก่อนเข้าซีน เราก็ออกไปข้างนอกอยู่ในห้องมืดๆแล้วก็ฟังเพลงเศร้าๆนึกถึงอะไรเศร้าๆแล้วก็แบบอารมณ์มันมาร้องไห้เลยแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยประมาณ ไม่รู้ว่ากว่าจะถ่ายฉากนี้เสร็จก็น่าจะประมาณ10 นาทีเนาะ เอาจริงๆ ผมเป็นคนทำอย่างนั้นไม่ได้ ผมเป็นคนแบบถ้าเล่นคนเดียวอ่ะหรือบิ้วตัวเองอ่ะจะไม่เศร้าไม่ร้องไห้ทำไม่ได้เลย ต้องแบบมีคนเล่นด้วยอ่ะ อ๋ออันนี้เราฝึกมาที่บ้านหมายถึงว่า แบบเคยไปเรียนแล้วเขาบอกว่าคือสภาพจิตใจตอนเพิ่งตื่นมาตอนเช้า มันจะปั้นอารมณ์ง่ายที่สุด ก็เคยฝึกแบบเราตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็นึกถึงเป็นเรื่องเดิมนะทุกครั้งเลยเป็นเรื่องเดิม แล้วก็แบบค่อยๆแบบไล่แบบสเต็ปว่ามันแบบเราอยู่ในรถเราออกลงจากรถอะไรก็ตามแล้วก็ไม่มาทุกครั้งเลย มันก็เป็นหลายเวที่ acting ทำได้เนาะ มันได้ก่อนเข้าฉากแต่ถ้ากลางฉากมันทำไม่ได้ อย่างเวผมถนัดการรับมาจากคนตรงหน้าแล้วคือมันดีตรงที่แบบบางทีเราร้องไห้กลางฉากได้ แต่ว่าบางทีถ้าเราต้องเล่นคนเดียวอะแล้วร้องไห้นึกถึงเรื่องเก่าๆแล้วร้องไห้ขึ้นมามันจะซวยผมวันนี้ผมบิ้วตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างงี้ให้คนอื่นมาช่วย มีไหมแบบร้องไห้คนเดียว โอ้โหบางทีก็เล่นไม่ได้ก็มี แต่ว่ามันจะง่ายกว่าถ้าเล่นด้วยกันทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเล่น By Destiny มาสุกอะไรเงี้ยที่มันโฮได้ ใช่จริงๆใน By Destiny มาสุกมันจะมีซีนที่ผมต้องเดินแล้วร้องไห้ แต่ว่ามันไม่มามันแค่น้ำตาซึมก็เลยเอาอย่างนั้นแทนเพราะว่าพี่ชีวินก็เห็นว่ามันธรรมชาติตอนนั้นแต่ที่ไปปล่อยโฮบนสะพานนั้นก็คือแบบมันมีคนเล่นด้วยไงอ๋อโอเคจริงจังไม่มีหลายๆคนครับมาคอมเมนต์ว่าทำไมถึงดูตัวเองได้ไม่เขินหรอแล้วจนถึงวันนี้ยังไม่เขินแต่พอมาดูอันนี้อีกทีนึงแบบเขินจังหวะเพลง กดมือเมื่อกี้
ไอเสื้อที่พี่คิงใส่อยู่ เรามีนะที่บ้าน พี่เพิร์ดขโมยมา ไม่ได้ขโมยขอ ที่รักที่สุดหักหลัง โอ้ย เราขอข้ามได้ไหมจริงๆก็อยากข้าม ไม่ได้สิ ผมควรทำยังไงดี ในเรื่องเพื่อนเฉินและปิ่นเลยใช่ไหมเพื่อนข้างบ้าน แต่มึงอยู่ที่นี่ได้นะ จนกว่ามึงจะสบายใจอ่ะ หากรักมันพร้อมจะเกิดก็ปล่อยมันไป จบตอนไหมเนี่ย ยังมัน อ๋อ มี ยัง ยังมี4/4 โอ้แต่คนชมเยอะนะทีเนี้ย เรื่องใหญ่โตแล้ว ก็ใช่ก็แฮปปี้นะที่แบบเราเล่นออกมาให้มันดูดีฟีดแบ็กดีแต่ว่าแค่แบบไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ยไป ไปดิเฮ้ยเฮ้ยอยากมาทำอะไรเจอ ถ้าเป็นชีวิตจริงคือวิ่งไปเล่นแล้ว เฮ้ย หยุด เฮ้ย หยุดส้มหยุด ก็อ้วนนะ หมาตัวนั้น อ๋อตัวนึกว่าดาบ ไม่หมาตัวนั้นอะอ้วนจริง ขอโทษนะครับ เดี๋ยว ๆ ไม่ตอนนี้เลยผอม ไป นะ ฝากที่บ้านเดือน อ๋อ เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาไว้เนี่ยแหละ มึงจะได้ไม่เหงาไงฮะ แต่พี่กลัวหมา ไม่เป็นไร เฮ้ย คิดมาก กินข้าวดีกว่าฮะ ผมเล่นเป็นตัวเองมากๆเลยเรื่องเนี้ย คือแบบตอนนี้ที่แบบ เราแบบรู้จักกันมากขึ้นแล้วพอกลับไปดูมันจะแบบเหมือนเลยจริง เหมือนไม่ค่อยได้ดีไซน์อะไรขึ้นมาเท่าไหร่ ๆ เฮ้ย นี่ต้นกลับไปแทงที่กูให้เหรอ เหมือนจะเอามากิน โตขนาดนี้แล้วเหรอวะ กูแปลกใจมากกว่าที่มึงพกมาด้วย ยัดไปในกระเป๋านะข้าง ใช่ มันเป็นของสำคัญ เอาจริงๆนะสังเกตไหมตอนที่เราพูดเมื่อกี้อะ อ่า ไอแบบคิ้วมันขยับแปลกๆตามันขยับแปลกๆ ทำไมอะพี่ ก็คือแบบเรากำลังคิดมากไปกับบท ตอนนั้นอ่ะยังไม่ค่อยมีความมั่นใจในการพูดภาษาไทย อ๋อ แล้วก็เราในหัวก็คือคิดบทโฟกัสมันอยู่ที่หน้ามันก็เลยแบบขยับแปลกๆอ่ะ ตอนนั้นพี่เพิร์ดชอบเครียดเรื่องพูด ใช่ ไม่เป็นพูดไทย ตอนนั้นน่ะคือแบบไม่กล้าพูดแล้วก็เพราะว่าแบบกลัวพูดผิดอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันก็แบบดีขึ้น แต่ตอนนั้นน่ะคือแบบสังเกตเลยว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นปากแดงจัง เอลเดนริงซัมมอนมา โอ้เจ๊ นาคิง เจอตั้งนาน เป็นไงบ้างสบายปะเนี่ย ว้ายน้องรามนี่แก กินด้วยกันสนใจเจนะ อะไรนี่ผ่านแล้วจ้า ไอ้เจ้เหอะมาหาในเช้า มีอะไรปะเนี่ย เจ้มีงานด่วน แถมหัวเจ้ก็ไม่ว่าง เลยจะมาฝากคิวกับครามไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเย็ คิวกับ นๆมารับ คราม ร้ายมาก งั้นเดี๋ยวเจ้ไปก่อนนะ คิวครามเป็นเด็กดีนะลูก ได้เลยครับ โอเค น้องราม พี่ไปก่อนนะ มาดูแล้วมันก็จับผิด acting ตัวเองเนาะ ใช่แต่มันก็เป็นเรื่องแรกเนาะ เป็นแบบมือใหม่จริงๆ โห สักด้วย โหอย่างเท่ขอดูหน่อย แต่เด็กสองคนนี้น่ารักจริงๆ แบบนิสัยดี ชอบ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย มาดูหน่อยมันก็เป็นแบบโฟเบียเลย ใช่ เด็กๆมีช็อกโกแลตอะที่เดิมเลยแปลกินได้นะ เย้ เย้ รู้ดี มึงกลัวเด็กเหรอ เชี่ยพี่รามคนครูลุยเป็นลุยไม่เคยกลัวตายแต่ตกม้าตายเพราะกลัวเด็กเหรอ เอาหน้าไปให้นี่ฟัง ก็เด็กมึงคุยกับแม่รู้เรื่อง
มันเหมือนกับหมาพวกนั้น นี่คุยกับหมารู้เรื่อง โอ้น้องหมา อันนี้เหมือน Terminator เนาะ อ๋อใช่แต่ทีนี้ไม่สั่งหยุดนะหยุด เฮ้ยหมานิ่งโอ้ยโอ้โห เฮ้ยหมา เอาหมาไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งเอาหมาไปเฮ้ยเอามาปล่อยหมา แต่ฉากนี้มันเล่นยากเนาะเพราะว่าเด็กรามต้องจับหมาแต่ว่าเล่นเป็นแบบกลัวเด็กขณะที่แบบจับอยู่อ๋อชอบเป็นนี้อ่ะปริ้ง ชอบต้นไม้อะไรขนาดนั้นเนาะ ว่าเราพาเด็กๆไปข้างนอกเถอะอยู่อย่างนี้ห้องกูพังแน่เลยเนี่ย แบบต้นไม้ไม่พอต้องมีลูกต้นไม้ด้วย นายชิงเบื่อแล้วอ่ะมาเล่นอะไรสนุกกันไหม นิน อย่าง จา นี้แหละ ขี่ม้าส่งเมือง ถ้าพวกผมชนะพวกนั้นต้องหอมแก้มกันนะ อันนี้แม่สั่งให้ทำแน่นอน แม่บรีฟมา อย่างละเอียด ทำไมท้าเงี้ยจำมาจากไหน แม่บอกว่าถ่ายรูปนะ2 คนหอมแก้มกันให้ได้ เจ๊สอนอะไรเด็กวะเนี่ยได้เอางี้ไหมเห็นต้นไม้เล็กๆนะปะใครไปถึงก่อนชนะเตรียมตัวเล่นเกมได้เลยไอ้พวกอ่อนเอ้ย ไอ้พวกอ่อนเลยพวกกาก เฮ้ยมึง เขารู้ได้ไงอ่ะ หรือว่าเขาอยู่สีนี้ เอามือ อีแก๊งน้องพิงฟลอยเมื่อกี้ พิมพ์เริ่มมโนละ ผมไม่เจอน้องแก๊งนี้อีกที่ไหนไม่รู้นะสักเรื่องหนึ่ง เจอกันอีกเหรอ สักเรื่องหนึ่งอ่ะ ทั้ง3 คนเลยเหรอ ไม่ อ๋อ คนเดียว หนึ่งอ๋อ น้องพิงฟลอยเนี่ย เฮ้ย บับเพลงขึ้น รู้ได้ไง เฮ้ยขนจมูก เขาไม่ตัดให้หน่อย ไม่แต่ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะถ่ายแบบ เห็นรูจมูก พี่หอมแก้มกันนะ แบบนี้ก็ฟิตไปอีกแบบนึงเชื่อพี่ เด็กมันเรียนรู้เร็วนะซึ่งตอนนั้นหน้าเด็กกว่าตอนนี้เยอะ ไอตอนที่เราถ่ายอันนี้เลยอายุเท่าไหร่ ผมตอนนี้26จะ27ปีนี้ใช่ไหมตอนนั้นน่าจะประมาณ23 24ไม่เกิน เราอะเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เริ่มถ่ายก็คือเล23กับ ใช่ จะ24แต่เพิร์ด25แล้ว อืม เราว่าหลังจากแบบระหว่าง25ถึง30หน้ามันแก่ขึ้นเยอะ ทุกคนแบบมนุษย์ทั่วไป อ๋อมันเริ่มช่วงนี้แล้วสินะ ใช่ 26แล้วเฮ้ยเดี๋ยวล่าสุดผมตกใจมากไปแคสงาน เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง แล้วเล่นคู่กับน้องนางเอก ถามอายุเท่าไหร่อ่ะพี่ อ๋อประมาณ26อ่ะน้อง อ๋อว้าวห่างกัน10 ปีพอดีเลย เดี๋ยววะ16ตายเถอะ เอ้ยจะบอกอะไรให้ที่แบบน่ากลัวช่วงนี้คือแบบตั้งแต่เราโตขึ้นแบบตั้งแต่อายุประมาณ18ข้างในไม่ได้รู้สึกโตขึ้นเลยนะคือแบบตอนที่เราเป็นเด็กเราจะรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นแล้ว มันจะมีแบบความรู้สึกข้างในว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไม่เคยรู้สึกเลย แล้วบางทีเราอย่างที่เลยบอกเราไปร่วมงานกับคนอื่นเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เราก็ไปถามอายุเท่าไหร่ครับก็บอกว่าอ๋อ18ครับเฮ้ยเกือบห่างกัน10 ปีแล้วนะ มันแล้วแต่คนด้วยแหละเพราะมันก็มีสังคมนะแบบทุกวันนี้ผมยังไปแบบซื้อของเล่นไม่กระซ่าเลยต่อเลโก้อะไรอยู่เลยนะ ก็แล้วแต่คนแหละบางคนก็มีความสุข ตกใจเพราะว่าตัวเองยังรู้สึกว่าอายุไม่เยอะ แต่พอเราไปดูที่เลข ก็เริ่มจะเยอะ น่ากลัว ทำไรอ่ะถ่ายรูปเหรอ ก็ได้ไม่ได้ว่าตั้งแต่หมื่นอันนี้แบบมีมเฟสอ่ะ ผมเชื่อว่าน้องตอนนี้ต้องโตมากแล้วแหละช่วงแบบโตเร็วหมูปิ้ง ฉากกินมันอันตรายนะเพราะว่าถ้าเรากินจริงมันก็จะหมดแล้วมันไม่คอน โดยเฉพาะแบบช่วงแบบเวลาที่หิว กัดลิ้นอ่ะ พอดูอีกทีผมดูว่าไม้ลูกชิ้น เลือดไหลวะ ไม้หมูปิ้งแทงปาก เลขก็แผลปากปล่อยนะ ใช่ อันนี้อะกัดปากไวท์เดสตินีปากร้อน เออ
คือผมดูเนี่ยเพิ่งย้อนมาดูผมนึกว่าเป็นไม้หมูปิ้งกระแทงเหงือกเมื่อกี้ ยิงรู้สึกเป็นแผลตลอดเวลา เก้าอี้ไม่นั่ง เคยดูเรื่อง Boyhood ไหม Boyhood ที่มันใช้เวลา20 กว่าปี ใช่เคยดู โปสเตอร์เป็นนอนบนหญ้าอย่าง อ๋อ เงี้ย เครียดเรื่องพ่ออยู่เหรอ พี่คิงชอบย้ำอ่ะ นั่นเอง เครียดเรื่องพ่อเหรอ เรื่องพ่อ มันก็ต้องมีดีมีร้ายปกติอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จำคำพี่คิงไว้นะทุกคน รู้อย่างนี้ก็เลิกคิดมากได้แล้วไหนยิ้มหน่อยดิ ไอ้นิ่ง ยิ้มหน่อย ไอ้นิ่ง นิ่ง ไอ้นิ่ง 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 ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อันนี้ตลกจริง อ่ะ ยิ้มละ ๆ คืออันนี้ไม่ได้แบบยิ้มปลอมอันนี้ยิ้มจริงเพราะว่าตลก หลุดนะ ไม่ได้หลุดตามบท อ่า ปากชมพู มันก็ดูเกรงนะพี่แบบห้ามพูดอ่ะ ใช่ ขอบคุณนะ เห็นไหมเห็น เออ อ่า เหมือนเสียงทะเลเนาะนิดหน่อย คล้าย ไม่เป็นไร นอนเถอะง่วงอะ เขินแล้วนึง ๆเฮ้ยพี่คิงเริ่มเสียอาการ โอ้ซีนคิงตาย เฮ้ยทำไรวะ แต่เล่นหนังบูนะ แต่ซีนนี้หมาเล่นดีนะ เล่นเก่งโอมิก จริงๆไอตัวเนี้ยเป็นหมาที่เล่นเก่งที่สุดในเรื่อง ใช่ อันนี้เก่งที่สุด ใจเย็นๆนะ เป็นหมาที่เทรนมา หยุดเดี๋ยวใจเย็น มาช่วย มาช่วย เฮ้ย ล่วงใส่หมา หมาถีบด้วยอะ อันนั้นชอบมากที่สุด ฮะ อุตส่าห์มาช่วย โดนตีแล้วก็เข้ามาถีบต่อ นี่กระดูกข้างในคือแบบแตกไปแล้ว บีบน้ำทำไมอ่ะ ทำไมไม่ต้องสับครั้งด้วย ไม่บีบเพราะว่าอยากให้เขากลัวจะได้ไปเลย อ๋อ ไม่อยากทำลายเขาแล้วหมาก็ดม หมากินเลือด พี่คิง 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 มันน่าจะเป็นอันนี้เป็นสแกมนึกออกไหมคือแบบคนนั้นนะตั้งใจเอาหมามาตั้งตรงนี้ให้คนมาช่วย แล้วก็ไปตีแล้วก็ขโมยตังค์ โอ้ ทุกอย่างมันเป็นคนช่วย อยู่ในแผนหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรคนมาเที่ยวไทยมันไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีครับไม่มี มาเที่ยวแบบสนุกสนานได้นะครับ ไอซีนอย่างเงี้ยบางทีเหมือนตัวร้อนแล้วเหงื่อออกหน้ามันอะไรเงี้ยจริงๆคือเขาปิดแอร์นะครับ ใช่ ใช่เก็บเสียง อย่างเช่นตอนนี้ right ใช่ตอนนี้เหมือนเราปิดแอร์แล้วก็ต้นอดทนความร้อนในซีนนี้แอร์มันก็เสียงดังไปก็เลยต้องปิดไว้ มันก็ยากเนาะคือมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบน่าบ่นขนาดนั้น เพราะว่าอย่างน้อยมันก็แบบยังอยู่ในข้างในแบบเราไม่ได้อยู่ข้างนอกโดนแดดแต่ว่าอยู่ใน ขอบใจนะ นอนบนเตียงมันก็ร้อน ต้องเล่นให้เหมือนไม่ร้อนนะ มึง เริ่มสักตั้งแต่เมื่อไหร่วะม เอ้ยจริงๆนะม .6 แต่ตอนนี้เป็นแค่มหาลัยปี 1ก็คือแค่1 ปีใช่ป่ะ ใช่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราก็สักทั้งตัวเลย นี่คือภายใน1 ปี ทุกอย่างมา .6 สวยวะทำไมสักลายเนี่ย เพราะผมฝันเห็นตัวเองในอีกมัลติเวิร์ส คือ Dreamcatcher เอาไว้ดักฝันร้าย มึงเคยฝันร้ายเหรอ สักแล้วยังฝันร้ายอยู่ปะ
เราก็ยังมีอยู่ ไม่เป็นลบทิ้ง ไม่เป็นไรนะเว้ย กูก็เคยฝันร้ายจะตื่นมามันก็หายไป เชื่อกูดิ ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่ ใช่มันคือ common sense เฮ้ยแต่ว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้ยินบ่อยเนาะ นั่นแหละเลยผมชอบเพลงนี้นะ แล้วอันนี้หมายความว่าอะไร The Rock เหมือนนะ เป็นกล้ามเนาะตอนที่เขาถามว่าแล้วอันนี้คืออะไร อ่า แอปเป็นกล้าม กล้ามเนื้อมันเขียม กระตุกกระปุก สงสัย เร็วเนอะ อ้าว Guys, have you ever wanted to watch a BL series, an anime, or something on your favorite streaming service, but it wasn't available in your country? Well, with the power of VPN, you can actually change your geographical location and watch all those series that weren't available to you before. So the VPN service that I use is NordVPN. NordVPN is really easy to use. All you do is open it up, choose the country that the show you want to watch is available in, and you're done. As well as being able to expand your streaming catalog, NordVPN also offers better internet security by filtering all the information coming in and out of your computer, so it makes it harder for people to hack or steal your private information. So if you're interested in using NordVPN, I have a link down in the description below. You get 73% off a 2-year deal. Also, if you use my special code PERV at the checkout on any subscription, you get a special gift. Okay, back to Ram King. ฮัลโหล ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ห้องกันดิ มีอะไร โหยังมีหน้ามาพูดอีก รถจอดก็เนี่ย มึงรีบมาเลย เฮ้ย มึงรอกูแป๊บนึง เดี๋ยวกูรีบไป ไอ้งิ่ง รถไปค่ายจะออกแล้ว ไม่ปลุกเลย นิ่งทำหน้ามืออีกไปอาบน้ำเร็วรถจะออกแล้ว hangover ไอ้รู้อาบพร้อมกันเนี่ยแหละ ไม่ทันนะเว้ย เอาจริงๆนะคือแบบ My Engineer ตอนที่เราถ่ายเรื่องนี้อะซีรีส์ Y มันไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้อะแล้วตอนนี้อะฉาก NC ฉากเลิฟซีนอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างแรงกว่าเมื่อก่อน มันจะไม่ค่อยมีแบบ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาบอกก็ไปอาบน้ำกัน เดี๋ยวนี้อ่ะมันอาจจะต้องมีแบบถอดเสื้อบ้างหรือว่าแบบแบบซีนมันอาจจะไม่ได้แบบเซ็กซี่ขนาดนั้นแต่อาจจะต้องมีแบบต่อไปเนี่ยแต่อันนี้มันแค่แบบสมัยนั้นอ่ะ จริงๆสมัยนั้นมันก็มีแล้วนะไอ้พวกนั้นนะแต่ว่าเหมือนเรื่องเรามันไม่ได้ไปโทนกันเรื่องมันออกค่อนข้างเน้นไปทางคอมเมดี้มากกว่าเนาะใช่มันเป็นแบบ แต่ถ้านิยายก็มีอยู่นะ รามคิงในนิยายก็มี Space นะครับ Space โอ้โหกว่าจะเสด็จมา คนครบแล้วเนี่ยลุงครับเดี๋ยวออกเดินทางเลยครับเชิญเลยครับลุงไปยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม นี่เดี๋ยวก็ร้องเพลงใช่ไหมพี่ก็คนมัน แต่เราชอบของ My Engineer ที่มันแบบมันเป็นโลกที่ผู้ชายคบกับผู้ชายมันแบบเป็นเรื่องธรรมดาแล้วไม่ต้องมีแบบว่าอ้าวทั้งสองก็เป็นผู้ชายไม่ใช่หรออะไร คนไม่รู้สึกว่าแปลก นี่ เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายเรื่องนะที่เป็นอย่างนี้มันคืออัปเกรดจากซีรถเมย์ใส่ยากเนาะมันใส่ยากกว่าที่คิด หายกันไงที่มึงเคยให้กูฟังอ่ะ ชอบ นาที่ชอบเพลง ชอบพี่ใคร นี่คือที่จริงๆอ่ะเปิดให้ฟังคือเพลงของวง Be My Boyfriend โอเคก็ได้แล้วผมจำได้ตอนที่ผมต้องบอกชอบเพื่อเราไม่รู้ acting coach ก็มาถามว่าไอ้ที่พูดว่าชอบหมายถึงว่าอะไรผมก็บอกว่าก็ชอบพี่คิงครับก็บอกว่าใช่แล้วก็เดินออกไปแล้วก็ให้เล่น นี่เขาชอบเดอะแมนนะถ้าเขาถูกใจกับคำตอบเขาจะยิ้มแล้วเดิน ยิ้มแล้วก็เดินออกไปเลย เฮ้ยถามนี้มันแปลกๆปะวะ พี่คิงเริ่มแบบ ผมหมายถึงแผล จะตีตัวออกห่าง รู้ก็คันยิกๆนิดหน่อยเนี่ยแผลเลย เต้นนะ ทำไรอ่ะ อ๋ออีกแล้วโมเมนต์ไม่หยุดเลย นั่นแหละสิใครนั่งอยู่ข้างหลังเราโตโต้ ไม่เป็น ซัพพอร์ต เป็นฟังเพลงต่อเถอะ ไอ้ต่อย ค
คนที่ต่อยเหรอ ไม่ แต่ตอนนี้ส่งผมเพิร์ดเหมือนพี่คิงนะ ตอนเนี้ยนะ ใช่ตอนนี้ ใช่ ผมไปร้านตัดผมมาแล้วดูของพี่คิงให้ดูบอกว่าเอาทรงนี้นะครับ ส้มพี่คิง เอาทรงพี่คิงครับแล้ว เฮ้ยช็อป แล้วก็ถามว่าพี่คิงคือใครวะตอน บอกให้เข้าไปดู ตูด มันชัดนะ นั่นเป็นรอยเป็นกางเกง รู้แล้ว ให้ลองแผลที่หัวใช่ปะ เมคอัพเยอะอยู่นะ น้ำไม่ถึงเอ เยว อะ เยอะ กลัวแรงหนา แต่ตอนนั้นน่ะจำเป็นยังไม่รู้แบบวิธีแบบดูแลผิวดูแลใบหน้า อ๋อ ตอนนี้รู้แล้วแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทาครีมไม่ทำอะไร ทา เลย ทาแทบจะไม่ได้ทาอะไรนะ อ๋อ ก็มอยส์เจอไรเซอร์แบบปกติ แต่ไม่ได้ทาอะไรแบบเสริม พี่คิง แล้วคือแม่น้ำทั้งมีหินอยู่ก้อนเดียว แล้วไปลงตรงนั้นพอดีปึ๊บ ตลกว่ะ ตุ๊บ พี่คิง เกลียดผมตรงนี้มาก เข้าใจ คือไม่ลื่นอ่ะ เรียวผมมันหลุดออกมาจากโจ อัน โจ้ นี้ไม่ได้ไข่รอนะครับอันนี้เอาแบบความเรียว มันหลุดจากโจโจ้จริง กูเล่นเหรอ ๆไม่ได้เจ็บมากเห็นไหมเล่นต่อได้ ไม่ได้ เออเลือดก็ยังไม่ออกเลย อืม อะไรอ่ะ ฉันทำให้นาย อะไรเฮลเมต crown เฮลเมต นี่เดี๋ยวเดนริงมาก ใจนะเนี่ยใส่แล้วไง จริงๆมันน่าจะมีในเอ็นเครดิตแบบอะไรที่รำกันแบบ ใช่ใช่ มานี่เลยต่างว่างรอบนี้ถ่ายรูปสวยๆเข้าใจไหมต่าง เฮ้ย น้องผิง นะ ถ่ายรูปให้พี่หน่อยดิ อยากรู้ว่าใส่อันนี้แล้วเป็นไง เฮ้ยน่ารักอ่ะทำเองเหรอ พอดีมีคนใจดีทำให้ หน้ากิ่งด้วย ถ่ายคู่แม่งเลย คู่มาก ยิ้มหวาน1 2 3 ฟึบแล้วรูปนี้เอาไปลงอินสตาแกรมนะ เชื่อเปียเข้มใช่ไหม นี่ ถ่ายสวยนะส่องด้วย ได้สิรูปละ5 บาทงั้นเดี๋ยวถิงกับตังไปถ่ายรูปเล่นตรงนู้นนะ โอเค มีอะไรเรียนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ผม กั รองเท้าขาวนะแบบพักลงน้ำ ว่าไอ้ลางกับไอ้กิ้งลงหมอกกันดีนะมันแปลงอะไรอ่ะ คุณจะเบาใช่ไหมคุณ พูดสบายใช่ แล้วไอ้เนี่ยดีใจไอ้เนี่ยก็แบบ ขนาดนี้ เที่ยวงี้ก็ดีเนาะ แต่งหน้าหนักอยู่ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง โคตรหนักเลย มึงจะได้หายเครียดเรื่องพ่อไง ปากไม่ดี อีกแล้วชอบย้ กูทำให้มึงคิดมากพอ โอ้ ำแต่ว่าเพิ่งรู้ตัว โทษทีมึงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พอเพลงขึ้นอย่างเงี้ยคนดูน่าจะสงสัยนะว่าเฮ้ยมันคิดไปทำอะไรเพราะวะไปขโมยของ ไม่น่าจะใช่ อันนี้เป็นซีนสุดท้ายของผมในป่า อ๋อ แต่หลังจากนี้มันมีแบบต้องแบกด้วย แล้วตอนนั้นก็หนัก หลังๆรามมันยิ่งแสดงสีหน้ามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ใช่ เห็นได้ไงผมยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้เขายัง เนี่ย อ๋ออะไร แบกยิ่งหนักเลย กูขอโทษ พี่บอกผมว่าพี่ตายแน่ แล้วให้มาต้องกินจริงด้วยนะ อืม เอ
พื่อความเรียวมันเป็นวิตามิน วิตามินซี ขอบใจนะ แล้วเหรอ น้าวเหรอ นิดหน่อย แล้วทำไมไม่ห่มผ้า โมเมนต์เพลงต้องมา ลามหลับตาดิ มองแบบนั้นมันน่ากลัวหลับตา มันจะเนียนกว่า มันผ่านไปแล้วพี่เราแก้อะไรไม่ได้ละ ใช่ กูอุ่นขึ้นแล้ว หายป่วยเลยพี่คิง ก็คือแบบต่อไปดีมันจะเริ่มเกิดแบบ เรียกว่าอะไรนะ เกิดสเปซ มันจะเกิดอันเนี้ย ช่องว่างระหว่างเรา ไอ้นิ่งพรุ่งนี้มึงไม่ต้องมาดูแลกูแล้วนะ เฮ้ย ไปอยู่กับเพื่อนมึงเถอะ ทำไมใจร้ายแบบนี้วะ วันนี้ผม โอ้จะไปอยู่กับเพื่อนมึงมึงมากับเพื่อน ก็ควรอยู่กับเพื่อนมึงบ้าง นี่คือรางวัลอะไรนึกว่า คิดหนักเลยนะ เพื่อนอยู่กับผัวทุกคนเลยไอ้ไล่บนโต๊ะนี่คือกินไม่ได้เลยจริงๆ กินอะไรไม่ได้จริง เพราะแมลงมันลง เขาอยู่ในป่าแล้ว ๆ มันวางไว้มานานแล้ว ปิ้วกราด โอ้จะถึงซีนนั้นแล้วนี่ ยุ่งกับกูเอง แล้วมาทะเลาะกันแบบไม่เกรงใจเพื่อนข้างๆเลย อึดอัด แบกแล้วครั้งที่ 2 แต่อันนี้หนักจริง มันทิ้งตัวเลย รู้ แล้วไอ้ตีไม่ช่วยแบกเลย ไม่คิดจะช่วยอะไรเลย นี่เลย เอาแล้วคลายแม็กซ์จะบอกว่าพออินดอร์เราไปถ่ายกันอีกมุม ใช่ Outdoor ตรงนี้ ตอนนี้เราถ่าย outdoor แต่พอเข้าเต็นท์มันคือกลางวัน indoor ใช่เราทำแบบเรียกว่าเดฟฟอนไนท์ ใช่ ผมบอกอย่ามายุ่งกับกู อ๋อ เมาแหละ แต่ชีวิตจริงผมไม่ใช่คนอย่างนี้นะผมไม่เมาเฮ้ย จริง อันนี้ผมคอนเฟิร์มครับคอนเฟิร์ม ออกไปได้แล้ว หัว ไม่ จนกว่าพี่จะบอกว่าทำไม บอยมึงออกไปไงกูรำคาญ เดี๋ยวมาละหลุดเฟรม หยุดเฟรม นักแสดงหลุดเฟรมครับ ทำไม จุดของผมจัง เข้าใจ มันเป็นความเรียกว่าอะไรสับสนในตัวเองเนาะ ใช่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง แบบอึดอัด คนที่เข้าใจ ก็พี่ไง จริงปัญหาไม่ได้อยู่ที่รามอยู่ที่ ใช่ คิดในหัว จริง ๆ สงสารรามนะ จริงๆเขาก็นิ่งแต่ว่าเขาก็มีแบบเรียกว่าอะไรนะ ความเข้าใจสูง ความอดทน แต่พี่คิง ไม่เป็นไรนะมึง รู้ทุกอย่างยังเป็นเรื่องตัวเอง จริง ต้องจับไอ้แทงนี่มาให้เหรอ ย้อนกลับไปดูความทรงจ มันเป็นของสำคัญ ำมันเป็นของสำคัญ เสียงเหมือนขาหัก อาจจะเหยียบไว้ไอ้จริงๆรีแอคที่เราทำมาทั้งหมด ไม่ต้องทำนะดูแค่นี้ก็รู้เรื่อง จริง จริงไหม ว่าไอ้รามกับไอ้คิงก็มองกันดีนะมันแปลงกันเลยอ่ะ เป็นกระเบาเลยนะมึงอะ ติ่ง อุดอัดไง ก็เข้าใจได้ เพราะผม จะร้องไห้อยู่แล้วเรา มึงทำให้กูรู้สึกดีไง จับแผล จับแผลแล้วเล่นเจ็บ แต่ดีนะที่แบบคิดทัน กูต้องข่มใจขนาดไหนเวลาอยู่ใกล้มึงอ่ะ แม่งโคตรอึดอัดเลยนะเว้ย กูเลยคอยอยู่ห่างกูไง กูได้ไม่ทรมานอ่ะ
เนี่ยเหตุผล กูบอกมึงหมดแล้ว จริงๆทางเรื่อง พอใจมึง พี่คิง ยังอะ ไม่ได้ทำหน้าแบบนี้นะ พอใจมึงนะ หน้ามันแบบ พี่คิงไม่เคยเป็นอย่างนี้อันเมาไง จริง เมาผลักออกนอกเฟรมไปเลย บวบเข้าไป อยากจะบอกที่บ้านว่า เวลาเราถ่ายฉากนี้มันต้องมี2มุม มีมุมกว้างกับมุมแคบ แล้วเรากับเลทีละมุมแค่เทคเดียว ทั้งหมดเราเล่นฉากนี้แค่2 ครั้งเองไม่ได้อวดแค่แบบบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถ่ายกันยังไง ถ้าเล่นอีกน่าจะเจ็บคอแล้วตะโกนกัน ใช่แต่เราก็ดีใจที่เราสามารถถ่ายเร็วเพราะว่ารู้สึกกดดันถ้าสมมติว่า เรื่อง ไม่ผ่าน มันก็ต้องถ่ายอีกแล้วก็รู้สึกยิ่งกดดันอีก แต่ผมเป็นนะเวลาอย่างเงี้ยเล่นซีนแรกจะดีที่สุดคิดว่านะ แต่เรารู้สึกว่าฉากนี้เราก็เต็มที่ตั้งแต่แรกเพราะว่าเรารู้ตัวว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เต็มที่ก็ต้องถ่ายอีก เราเอาเว้ยให้ผ่าน เอาด้วย แล้วเนี่ยอันนี้อันที่เป็นเงาเนี่ยครับทุกคนคือเราถ่ายแบบเราทำเป็นแบบ ใช่กรุณาตื่นขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์กันดีกว่าค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคน จริงๆนี่คือวันแรกที่เราไปถึง ใช่ กินข้าวแล้วก็พร้อม เราไปถึงวันนั้นแล้วก็ถ่ายวันนั้นเลย ใช่ตึง เขาชอบจับมุมแบบใต้จมูกเนาะ เกลียดไอ้ก้อนบนหัวนี่จังนั่นรองเท้าผมเองนี่หว่า เหมือนกันเลย คือกำลังจะพูดแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบที่บ้านเขาแบบอยากรู้หรือเปล่าสนใจหรือเปล่าก็เลยไม่ได้พูดไม่แต่มันก็น่าสนใจก็อันนี้ก็คือรองเท้าเราเองนะครับจะบอกว่าที่ สบายดีปะ ผมข้างหน้ามันดูแปลกๆเพราะว่ามีเรียกว่าอะไรนะเหตุการณ์ที่ผมข้างหน้ามันโดนแบบตัดสั้นมากเลยแล้วที่ข้างหน้ามันเป็น hair piece มันเป็น extension มันก็เลยแบบ อย่าบอกนะว่ามึงเมาหนักจนจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ใช่ปะ acting เล่นไพ่กับพี่ตี นอกจากมันนักมวยก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับ เดี๋ยวมึงไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวกูแบบเงี้ย ไม่เขาก็เกรงใจพี่คิงก็เลยทำตัวเหมือนไม่รู้ มองหาอยู่ คือตอนเล่นนี่คือมองหารามนั่นแหละ แล้วเจอที่คอนโด ก็ยังไม่ได้กลับบ้าน ใช่ยังไม่ได้กลับบ้านหมาก็ยังอยู่ที่คอนโด แล้วใครเลี้ยงหมา ไม่รู้ พี่ จริงๆนะในเรื่องผมไม่รู้ว่าเอามาไว้ที่ไหน คนที่ขับก็คือตากล้องของเรื่อง My Engineer เอง ขับไปถ่ายไป ไม่ได้เมา ถ้าเป็นปัจจุบันผมคงไม่เล่นอย่างเงี้ยผมคงแบบอะไรอย่างเงี้ย โอเคแค่นั้นนะครับ โอเคครับผมจบแล้วเนาะ It took a while ตั้งแต่พาร์ทแรกผมลงจำไม่ได้ประมาณปีครึ่งที่แล้ว แล้วก็ระหว่างพาร์ทที่ 3 กับพาร์ทเนี้ยก็ดูจากทรงผมว่ารอนานขนาดไหน นั่นน่ะสิฮะจริงๆมันก็คิดถึงอะไรสิเราก็ คิดถึง เราไม่ได้ย้อนกลับไปดูไงบางทีมันก็เฮ้ยเพิ่งมานึกได้ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรยังไงนะเนี่ยยังไม่ให้ฟีลพอจำได้ลางๆมันก็เหมือนไปเที่ยวกันอะตอนนั้นต่างจังหวัดนั่นแหละครับ Yeah, alright guys, so that's the end of Ram King retrospective. We had a lot of fun going back to watch all of our previous scenes and I hope you guys enjoyed it as well. Yeah. emotional เหมือนกันนะ Yeah, มันก็แบบเฮ้ยมันพูดยังไงแบบ nostalgic มันก็ nostalgic จริงๆ เพราะว่า คิดถึงช่วงนั้นก็ 3 ปีนะ ตั้งแต่เราถ่ายอันนี้เกือบจะ 3 ปีแล้ว ใช่แล้วทุกวันนี้เราเหมือนเดิม ใช่ แค่ไปไวเดสตินีเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเล่น ใช่ก็รู้สึกว่าแบบทุกเรื่องที่เราเล่นต่อจากอันไม่ได้อวดแต่ว่าแบบสกิลการแสดงมันก็แบบค่อยๆแบบดีขึ้นจริงๆกับบางฉากที่เราดูไปอยากกลับไปเล่นใหม่ เพราะว่าเรารู้ว่าแบบเราสามารถ แต่โชคดีนะที่ผมกับพี่เพิร์ดได้แบบ
แล้วเรื่องต่อๆไปที่เล่นอ่ะบทมันต่างกัน แต่ว่ามันก็โชคดีที่แบบบทแรกพูดน้อย แล้วก็ทุกบทต่อไปนั้นก็แบบเริ่มพูดมากขึ้นแล้วด้วยแบบเราออกไปทำงานในวงการมากขึ้นด้วย แล้วก็จะมีแบบความมั่นใจเวลาพูดภาษา แล้วก็เก่งขึ้นการใช้ภาษาด้วย ก็โชคดี กลับกันนะฮะเดี๋ยวบทต่อไปที่ผมกำลังจะมีซีรีส์ออนเนี่ย ไม่ขายเลยขายเลยตอนเนี้ย Rose in the House นะครับผมซีรีส์ของแก๊ง Be My Boyfriend อืม มีพี่ซีทอมมี่พี่คชามาร์คบุญแล้วผมเอง อืม ครับผมก็ปล่อย 4 เพลงแล้วก็เป็นซีรีส์ 6 ตอนแล้วก็ซิงเกิลครับผม ครับผม เอ้ยแล้ว เฮ้ยวอล์ก Walk ไว้ Away พี่ชีวิน งานรวมญาติก่อนจะไปแบบเดี๋ยวน่าจะมีแฟนมิตรใหญ่นั่นแหละครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับเจอกันฮะ Okay guys, thank you very much for watching and we'll see you in the next video. See ya. Bye-bye.